ชมครับขอบคุณครับผมที่ชื่นชมครับผมฝากติดตามผมด้วยนะครับฝากแนะนำตัวฝากเลยด้วยนะครับพี่ทุกคน Good night